เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายบัดนี้ก็ได้เวลาที่ท่านทั้งหลายผมเด็กชายเวียผมเด็กชายบอลผมเด็กชายอันผมเด็กชายแมนผมชื่อเด็กชายพีผมเด็กชายต้นจะได้ลุกขึ้นเพื่อทำความเพียรตามหน้าที่ของพวกเราทั้งหลายแล้วขอให้ท่านสลัดความง่วงเหงาเศร้าซึมให้ออกไปจากดวงจิตทำชีวิตให้มีแต่ความสดชื่นเบิกบานแจ่มใสอย่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงไปเปล่าโดยปราศจากประโยชน์เลยชีวิตนี้มีเรื่องยุ่งมรรคาแห่งชีวิตเต็มไปด้วยความยุ่งยากสับสนดารดาษไปด้วยขวากหนามเหมือนป่าลึกป่าแห่งชีวิตจะมีใครบ้างนะที่ตั้งใจหรือพยายามเพื่อจะเดินออกจากป่านี้ชีวิตทุกชีวิตมักจะมีจุดหยุดđi nói nón học kinh hào ao thú còn nó kinh hào ao thú tam cùng kinh tăng mèo khéo cái tan tăng thun ê thế bên hà cái bên hốt tăng rất hát khẩu ỏi khẩu năm mươi mèo và tăng đằng thôn con cho có cao hứa có khảo có lai có yên huệ nam chu lại o chu so chu lại nón để vườn nam trăng mốc để hốt chết vườn nam trăng hển luôn kè đòn trái để cho o tổng tô bản tan tăng thó pa o bài lao món tan tăng thó pa o bài lao phản phải hỏi càng tan cháu trăng hển ngục nồi ngục vua ngục y oi y điêu cháu trăng đẩy lá ngài cháu trăng cư ma ơn cháu trăng tây hiền na nồi cháu trăng lương mái hát bà cũng chơi thao đón hơn con cháu con cháu nông mi pi nông coi ca lung ca ta coi chăm nhà nông mi và coi để sao hơn pi măng nghe nhân đèn tan đèn nhân và rồi mưa tu hơn con cháu léo nó thêm hết cháu bên mưa tan trăng mà thoát hầu lâm vườn đàn tàn tăng má khảo nọt cả cha má thoát hầu ta tuổi sĩ sam con tôi nhớ sung mà tên á tuổi sĩ hà con sao hà gắn nuôi mưa giảm ảo cam cứng hương và mưa sao lê hạt chu nó đê lô là em mền bà mưa sao in cụt cù tiệm chích quấn giàng xin đê mưa tang chu nang tiền giàng lón mưa sao in ao chu si đa má phèn xin đê xài chờ emโอ้ยเกิดเป็นปอมใส่แก่หมอกิ้งเรื่องมานสาวสู้บ้านหินก็หินหน้านายเอื่อนรวยสาวสู้จังพอเห็นถมลายฟีหน้านั่นเอลูกหักเอ็มอย่าบ้าบ้าก้นนี่มันบ่เป็นก้นสินาเปลี่ยนเป็นตัวจอนป้อนมาสาวบอนเล่าเขาเกิดเป็นปูตินเป่ามากกว่ากันหนองสินเดใส่เจอยิ่งหาโอ้ยเกิดเป็นฟีจองกองกว่าท้อมไข่ตูเกิดอบาโตจ่าป้าแม่เป็นเมาสินได้หาใส่เจอหาเกิดเป็นฝีหัวบุงเปสังนกเก้าเกิดเป็นไอ้นกเก้านกเจ้าก็ขอสินได้ใส่เจอหาtốt lên đi dạ lên đi bà ơi hẹn ơi
เจอหารอจีได้ควันฟุ้งตานปัดไปตู้รอรวยจวบกงอ่านขวามือแขนแป้งฟูขาดแค่สั่งใบหันมืดหลายปีรอโลลาเอเมหาโอ้ยต่างดีมีบ่ไปสาวต่างหาเสียนสินเดเวทสะแต่งแต่น้อยปอปาดก็เสียโตโกลาสาวเมืองดาจังจิมาสาวโตเป็นจูได้หาบ่าบ่แจ้งขวาหูขึ้นเราเป็นก้นมาเจอใส่เจอหิเงยกแค่ด้วยยกแค่ด้วยยกแค่ด้วยนี่ของผู้ใหญ่นี่ของผู้ใหญ่เอามือ เอาไม้มาเอาไม้มาให้เราทำนี่หล่อนะร้านน้ำปู เจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลาย ท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะกำลังตื่นอยู่หรือกำลังหลับอยู่ก็ตามท่านทั้งหลายทราบกันแล้วไม่ใช่หรือว่าทุกคนเมื่อเกิดมาแล้วก็หลีกหนีความตายไปไม่พ้นต้องบ่ายหน้าไปสู่ความตาย
เหมือนพระอาทิตย์เมื่อโผล่ขึ้นมาแล้วก็บ่ายคล้อยไปสู่การตกไม่มีย้อนหลังใครจะหน่วงเหนี่ยวไว้ก็มิได้อีกประการหนึ่งเสมือนสายน้ำที่ลงจากหุบผาบ่ายหน้าสู่ภูมิภาคอันเป็นส่วนต่ำเมื่อพิจารณาโดยละเอียดก็จะเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายบ่ายหน้าไปสู่ความตายตั้งแต่ถือปฏิสนธิในครรภ์ของมารดาวันคืนล่วงไปอายุของสัตว์ทั้งหลายก็สิ้นไปชีวิตพลอยดับไปบุคคลจะมีทรัพย์สมบัติมากมายเพียงใดหรือมียศมีบุญมีกำลังมีฤทธิ์มีปัญญามากเพียงใดโดยที่สุดแม้แต่พระปัจเจกพุทธเจ้าก็มิอาจจะหลีกเลี่ยงมัจจุราชได้ต้องตายเสมอหน้ากันหมดมนุษย์ในโลกนี้ก็มีสภาพคล้ายไก่ในกรงขังนั่นเองเขาถูกขังอยู่ในโลกซึ่งห้อมร้อมไปด้วยความแก่ความเจ็บและจบลงด้วยความตายเป็นที่หมายขั้นสุดท้ายแต่เขาเหล่านั้นหาได้คำนึงถึงความจริงข้อนี้ไม่มัวสารวนยื้อแย่งลาภผลและเบียดเบียนกันโดยไม่ค่อยจะคำนึงถึงศีลธรรมใดๆทั้งสิ้นและแล้วทุกคนก็ไปประชุมกันที่ชุมทางใหญ่คือหลุมฝังศพหรือมิฉะนั้นก็ที่เชิงตะกอนทรัพย์สมบัติบุตรภรรยาซึ่งเขาเคยยื้อแย่งกันก็ล้วนแต่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังทั้งสิ้นด้วยเหตุผลนี้แหละพระศาสดาจึงทรงพร่ำสอนให้มนุษย์สั่งสมคุณงามความดีเพราะความดีความชั่วเท่านั้นที่จะยังคงเหลือตรึงตราตรึงใจอยู่ในโลกนี้และติดตามไปในโลกหน้าใครเล่าในโลกนี้จะรับรองได้ว่าแม้ผู้ที่อยู่ร่วมบ้านเรือนเดียวกันไม่เคยจากกันไปไหนเลยนั้นในที่สุดจะไม่จากกันไปจะไม่ทอดทิ้งสรีระให้นอนนิ่งปราศจากความรู้สึกในเมื่อวาระสุดท้ายมาถึงซึ่งแม้จะรักกันปานประหนึ่งจะกลืนกินกันไว้แต่ก็ต้องจากกันไปอย่างแน่นอนความจริงแห่งชีวิตไม่ใช่จะมีแต่ในทางอัศทะคือน่าพอใจเท่านั้นชีวิตย่อมมีทั้งในทางอาทีนวะคือที่เป็นโทษหรือไม่น่าพอใจอยู่ด้วยใครจะประสบความน่าพอใจยั่งยืนเพียงไรก็แล้วแต่กรรมดีกรรมชั่วที่ทำไว้ว่าดีมากหรือชั่วมากหรือสลับซับซ้อนกันส่งผลให้น่าพอใจบ้างน่าเสียใจบ้างไม่มีที่สิ้นสุดดูก่อนพราหมณ์ดีแล้วที่ท่านตั้งใจว่าจะไม่ยืมอะไรของใครแต่ข้อความที่ข้าพเจ้ากล่าวนั้นมีความหมายอยู่ว่าร่างกายของท่านก็ดีของข้าพเจ้าก็ดีหรือแม้ของภริยาของท่านก็ดีแม้ท่านหรือข้าพเจ้าจะนึกว่าเป็นของท่านหรือข้าพเจ้าแต่โดยที่แท้แล้วก็ไม่ต่างอะไรกับของที่ขอยืมเขาใช้ชั่วคราวอาจจะต้องส่งคืนเมื่อไหร่ก็ได้และอย่างนานก็ไม่เกิน100 ปีที่จะเกินไปบ้างก็น้อยนักเราทุกคนเสมือนหนึ่งผู้ขอยืมร่างกายเขามาไว้ใช้
ทั้งมีข้อผูกพันที่จะต้องเลี้ยงดูเอาใจใส่ร่างกายนี้จนกว่าจะส่งคืนเข้าไปแต่โดยปกติไม่มีใครยอมรับว่ายืมเข้ามาเพราะทุกคนล้วนประกาศความเป็นเจ้าของกันทั้งสิ้นเมื่อยึดถือว่าเป็นเราและของเราอย่างแน่นแฟ้นความวุ่นวายเดือดร้อนก็เกิดขึ้นตามส่วนแห่งความฝังใจนั้นเมื่อใดเราพากันยอมรับว่าชีวิตร่างกายนี้ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริงเลยเป็นเสมือนหนึ่งขอยืมเข้ามาเพียงชั่วขณะแล้วเมื่อนั้นความกังวลห่วงใยความยึดมั่นถือมั่นความยึดถือต่างๆก็จะเบาบางลงเปิดโอกาสให้คิดให้ไตร่ตรองอะไรอย่างอื่นได้บ้างบัดนี้ข้าพเจ้าขอถามท่านว่าท่านพอจะคิดได้บ้างหรือยังว่าชีวิตร่างกายของตัวท่านก็ดีของภริยาท่านก็ดีมีลักษณะดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้หรือไม่ชีวิตเหมือนดวงอาทิตย์ไม่มีการหยุดอยู่กับที่เพราะมีรุ่งอรุณแล้วก็สายเที่ยงบ่ายแล้วก็เย็นจนลับไปโดยลำดับใครจะอ้อนวอนขอร้องให้คงอยู่ย่อมเป็นไปไม่ได้อีกในหนึ่งชีวิตเปรียบเหมือนอากาศกระแสน้ำหรือกองแกลบใครๆก็ไม่สามารถปลูกบ้านในอากาศในกระแสน้ำหรือบนกองแกลบได้ฉันใดบุคคลย่อมไม่ควรยึดถือมากเกินไปในชีวิตฉันนั้นคนที่ดีแต่คิดในทางทุกข์ร้อนกระวนกระวายไม่รู้จักปลอบใจตนเองบ้างเลยชื่อว่าข่มเหงตนเองเป็นศัตรูของตนเองเพราะเที่ยวคิดซอกแซกให้กลายเป็นเรื่องที่น่าวิตกทุกข์ร้อนไปเสียหมดเมื่อคิดทุกข์เป็นก็ควรที่จะคิดผ่อนคลายความทุกข์ให้เป็นด้วยไม่เช่นนั้นก็ไม่สมกับที่เป็นพุทธศาสนิกชนเพราะพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งความดับทุกข์ดูก่อนมนุษย์คนย่อมเห็นแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนของตัวเองนึกว่าคนอื่นไม่มีใครทุกข์และเดือดร้อนเท่าแต่แท้ที่จริงแล้วการหาคนที่มีความสุขนั้นเป็นการยากยิ่งเพราะแม้ในหมู่พ่อค้าใหญ่ที่คนทั้งหลายเข้าใจว่าเป็นเศรษฐีนั้นก็มีเวลากลัดกลุ้มกระวนกระวายมากกว่าเวลาที่จะมีความสุขทางใจทุกข์ใหญ่ของชาวโลกคนที่มีสิ่งใดก็ย่อมรักมากหลงยึดถือในสิ่งนั้นเมื่อสิ่งนั้นสูญเสียไปก็เกิดทุกข์ยิ่งรักมากห่วงมากเท่าใดก็ทุกข์เท่านั้นรักน้อยก็ทุกข์น้อยถ้าไม่รักเลยก็ไม่มีทุกข์ชีวิตคือการเดินทางไปสู่ความตายวันหนึ่งที่ผ่านไปคือก้าวหนึ่งที่ตัวเราใกล้ความตายเข้าไปเมื่อความตายมาถึงร่างกายนี้ก็จะมีอันเป็นไปดังศพที่เธอเห็นอยู่นี้ไม่มีความงามไม่มีความน่ารักน่าชมมีแต่สกปรกโสมมอันน่าขยะแขยงศพที่นอนอยู่นั้นเมื่อมีชีวิตอยู่ก็เหมือนอย่างเราเองเมื่อตายไปแล้วก็จะต้องเป็นอย่างนี้ภายในกำหนด100 ปีเป็นอย่างช้า
มนุษย์ต้องต่อสู้ดิ้นรนในที่อันแออัดยัดเยียดต้องแย่งกันอยู่แย่งกันทำมาหากินทางนี้เพราะเขาติดในสิ่งยั่วยวนอันไม่อาจจะผละมันไปได้แรงงานที่เขาทุ่มลงไปเพื่อแลกกับความเพลิดเพลินในสิ่งยั่วยวนนั้นมันพอจะคุ้มกันหรือความสุขที่เขาได้รับประจำวันมันพอจะสมดุลกับความทุกข์ทรมานอันเขาจำทนอยู่นั้นหรือไม่กำหนดไว้ในใจว่าถ้าได้อย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วจะมีความสุขเมื่อได้เข้าจริงๆเป็นเข้าจริงๆก็ไม่รู้จักพอพวกเราส่วนใหญ่ได้ตั้งความสุขไว้เบื้องหน้าแล้วก็วิ่งไล่ตามเมื่อไปถึงจุดนั้นแล้วก็ตั้งความสุขไว้เบื้องหน้าอีกวิ่งไล่ตามอีกมัวสารวนไขว่คว้าจนไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนความสำเร็จอันสูงสุดในชีวิตของคนนั้นไม่ใช่ความเป็นใหญ่เป็นโตความมีหน้ามีตาแต่อยู่ที่ความสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างสงบสุขไม่มีกิเลสเบียดเบียนให้เล่าร้อนกระวนกระวายโมหะและอวิชชาเป็นความยินยอมของสัตว์ทั้งหลายที่จะขังตัวอยู่ในกรงแห่งอวิชชานี้การมองไม่เห็นความจริงทำให้เกิดความสนุกเหมือนสัตว์อันเขานำไปสู่ที่ฆ่ายิ่งเดินไปใกล้ความตายเข้าไปทุกทีแต่มันหารู้ไม่ว่ามันกำลังถูกนำไปสู่ที่ตายมันยังสนุกสนานเพลิดเพลินและฆ่ากันเองเบียดเบียนกันยื้อแย่งอาหารกันข้าพเจ้าเคยเห็นนกเขาตีกันบนต้นไม้แล้วลงมาตีกันบนพื้นดินมันมุ่งหมายจะล้างชีวิตของตัวที่เป็นศัตรูให้ตายไปแต่แล้วทั้งสองตัวก็ต้องตายพร้อมกันเพราะในพรานนกย่องเข้ามาตีจนตายไปทั้งสองตัวหญ้าคมบางทีบุคคลที่จับไม่ดีแล้วคร่าออกมาย่อมจะบาดมือผู้ที่จับนั้นได้โดยง่ายฉันใดการประพฤติพรหมจรรย์ที่บุคคลเข้าไปประพฤติอย่างชั่วช้าเร็วทรามไม่ทำให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้วก็ย่อมจะฆ่าบุคคลลงไปสู่นรกได้เหมือนกันฉะนั้นคนส่วนใหญ่กำลังดิ้นรนวนเวียนอยู่ในทุกข์อันไม่มีขอบเขตว่าจะสิ้นสุดลงที่ตรงไหนชีวิตแต่ละชีวิตกำลังกระเสือกกระสนแสวงหาให้แก่ตนทั้งทางกายและทางใจอนิจจาเขาเหล่านั้นไม่ผิดอะไรกับคนซึ่งกำลังลอยคออยู่ในมหาสมุทรซึ่งกำลังบ้าระห่ำไปด้วยคลื่นและลมแรงคอยฟาดให้อ่อนกำลังลงมีอะไรพอจะเกาะพอจะยึดได้ก็ยึดเข้าไว้แม้เพียงเส้นหญ้าที่ลอยมากับเกลียวคลื่นก็ตามชีวิตมนุษย์นี้น้อยนักอายุสั้นพลันตายเหมือนหยาดน้ำค้างบนใบหญ้าย่อมพลันเหือดแห้งไปเมื่อต้องแสงอาทิตย์ชีวิตนี้ถูกเพลิงคือความแก่ความเจ็บแผดเผาอยู่ตามธรรมดาแล้วยังถูกไฟภายในคือราคะโทสะและโมหะแผดเผาให้เล่าร้อนเข้ามาอีกความตายเล่าก็ดักรออยู่เบื้องหน้าซึ่งใครๆจะหลบหลีกแวะไปในทางใดมิได้เลยทุกคนจะต้องบ่ายหน้าไปสู่จุดสุดท้ายคือความตายเมื่อเป็นดังนี้มนุษย์ควรจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรข้าวเปลือกทรัพย์เงินทอง
หรือของอันบุคคลหวงแหนอย่างใดอย่างหนึ่งรวมทั้งทาสกรรมกรคนใช้และผู้อาศัยอื่นๆทั้งหมดนี้บุคคลนำไปไม่ได้ต้องทอดทิ้งไว้ทั้งหมดแต่สิ่งที่บุคคลทำด้วยกายวาจาหรือด้วยใจนั่นแหละจะเป็นของเขาเป็นสิ่งที่เขาต้องนำติดตัวไปเหมือนเงาตามตัวฉะนั้นเพราะฉะนั้นผู้ฉลาดพึงสะสมกัลยาณธรรมอันจะนำไปสู่สัมปรายภพได้เพราะบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้และโลกหน้าการมีบุตรมีภรรยามีสามีมีทรัพย์ย่อมเป็นเหมือนกับมีเชือก3 เส้นรึงรัดคอมือและเท้าไว้ให้มนุษย์ดิ้นรนอยู่ในวงเวียนแห่งวัฏจักรนี้ต่อเมื่อตัดเชือก3 เส้นคือบุตรภรรยาและทรัพย์สมบัติได้แล้วจึงชื่อว่าเป็นผู้หลุดพ้นและมีอิสระอย่างแท้จริงไปสู่โลกอันสว่างไสวด้วยแสงธรรมพลุ่งโพลงด้วยปัญญาพึงดูตัวอย่างความร้อนซึ่งเป็นผลมาจากเหตุคือไฟเมื่อไฟยังลุกโพลงอยู่ความร้อนหาได้ดับลงไปได้ไม่ถ้าต้องการให้ความร้อนดับต้องดับไฟซึ่งเป็นมูลเหตุฉันใดความทุกข์ก็ฉันนั้นเป็นความร้อนแห่งชีวิตแต่มันเป็นผลเสียแล้วพระศาสดาตรัสว่าเพลิงคือกิเลสราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างเป็นเหตุแห่งความทุกข์ทรมานลูลาโอ้ยลูเอ็มนอดโยนอนเสียโยนอนสิหูนี่ยาจาเนลูลาโอ้ยนอนสิตาลูเอ็มญาตืดเอ็มไปอื่นบ่เฮมาเอ็มไปนาบ่เฮตาเลยล่ะโอ้ยเอ็มไปหายเอ็มไปเก็บบ่งานเอ็มไปนาล่ะเอ็มไปเก็บบ่ข้าวมีบ่งาโลนเต็บก่าวเลยรวยบ่ข่าวโลนเต็บหัวนอนเสียโยนอนสิหูญาจานนอนสิตาน่ะญาตื่นมึงบ่นอนน่ะไก่จิกินตามึงมึงบ่นอดแน่มาจิกินโกนลูลาโอ้ยลูเอ็มนอดโยนอนเสียโยนอนสิหูนี่ยาจาเนลูลากล่องลุงฟ้าดาแบนพงได้หาบ่มีสั่งต่อลูเหลียวไปเอ็มมุนเจอไปบ้านเสียเจ้าแม่เอ้ยหาบ้านเรือลูโตเพื่อมิงบ้านแม่ก็ประสานเสียเรื่องนี้เมื่อ
แล้วให้มาพุ่มมาพวงเอง เลือไหลเพื่อแน่นเมืองบ่เจ้าเสียลาเลือดปีลาตกสนามปุ่นน้องลาจิปล่อยไหลป่าตกสนาพุงน้องแป้งจีผู้ซ้ำดำเข้าบานาหัวก็ยิ่งโน่เราขอตั้งกายมาหดน้าน้อย ร้อน ตั้ง หุ่น ไป จาร อเก่า แต่งกาเบียเสือนเมืองหางแห่งนาแต่นาสูมเมือง ตายหันแม่เก่าเอาเงินทุกก็เถื่อ มาดิเขาปฏิบัติผมไปเองเพื่อลงมือมาดิยำเลย เ
để bay mà thẻ nữa là thả cáiเขาเรารู้หลานมาเบิ่งเราคัดเย็นด้วยนะ ก็ผ่านในมะขามก็ตรงของแล้ว để mà khai cái gì มีน้ำลอยคนมัน โอ้ยtuổi 13 con tôi nhớ sung mà tê na tuổi 15 con sao hà hân lùi mưa giảm ảo cam cứng hương và mưa sao lê hà chu nó đê lô là im mền bà mưa sao in cút cù tiệm chiếc quấn giàng xin đê mưa tang chu nang tiền giàng lón mưa sao in ao chu si đa má phèn xin đê xài chờ em ơi hà ôi cất bên bom sẽ kề mò kính lương màn sao du bản hình có hình nà nai gần nuôi sao du chân phó hình thôm lại phí nà nà nê lù hạc em ơiแต่เดี๋ยวนี้มัน hoặc làm đình tục đình ra rồi cho bé khử nó nồi tới đây mà phàng tiền trưởng phàng phót nè cho quả tết mà awai alo chào xía chạy lúa nồi đi cái dân hôm pha na lúc pha nè kèm cái lao ơi tôi gật hà mà nè